สวัสดีค่ะท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะคะก็นานิธินวกรนะคะ Interim CEO ของ Nine Star Studio ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆที่มาร่วมในงานแถลงในครั้งนี้นะคะทุกท่านก็น่าจะพอทราบสถานการณ์แล้วก็เหตุผลที่ทำให้ทางเราต้องออกมาแถลงนะคะก็สั้นๆก็คือเกิดจากเหตุการณ์ความไม่สงบที่ทางศิลปินทางบริษัทแล้วก็ทางผู้บริหารได้ถูกคุกคามนะคะก็เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยคุณวันแล้วก็ศิลปินน้องโยโกะจะแถลงค่ะเชิญคุณวันค่ะวันนะคะเป็นเจ้าของบริษัทNine Star Studio นะคะก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนนะคะแล้วก็นักข่าวทุกท่านนะคะวันนี้เราก็จะพูดกันถึงเรื่องที่เป็นประเด็นต่างๆในโซเชียลนะคะซึ่งก็จะแยกเป็นจะพูดทีละประเด็นนะคะประเด็นแรกก็คือประเด็นที่ศิลปินในค่ายนะคะโดนขู่ฆ่าแล้วก็ขู่ทำลายร่างกายรวมถึงการสตอกเกอร์นะคะแล้วก็รวมถึงพนักงานและผู้บริหารของบริษัทค่ะที่โดนขู่ทำลายร่างกายแล้วก็มีการจริงๆแล้วเหตุการณ์มันก็เป็นประมาณว่ามีการคุกคามขอโทษค่ะขอกลับไปตรงที่น้องโยโกะก่อนแล้วกันค่ะก็คือศิลปินเนี่ยมีการถูกคุกคามจากช่องทางโซเชียลมีเดียจากหลายทิศทางก็คือไม่ว่าจะเป็นการส่งข้อความหาเพื่อนๆของน้องหรือว่าคนรอบตัวน้องหรือแม้กระทั่งการข่มขู่ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียในหลายๆช่องทางมันไม่สมควรจะเป็นเหตุการณ์ที่ควรเกิดขึ้นกับใครก็ตามบนโลกไม่ได้เกี่ยวกับว่าจะต้องเป็นศิลปินนะคะอันนี้เป็นข้อแรกซึ่งทางเราก็ได้มีการเก็บรวบรวมหลักฐานแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะซึ่งเป็นสิ่งที่เราทำกันมาตลอดสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้มันค่อนข้างจะลุกลามไปกันใหญ่อยู่เหมือนกันก็คือไม่เพียงแต่ศิลปินที่โดนคุกคามแต่ว่ารวมถึงผู้บริหารแล้วก็พนักงานไม่ว่าจะมีการส่งอาหารไปที่บริษัทส่งพวงหลีดไปที่บริษัทหรือว่ามีการไปก่อกวนที่หน้าบริษัทจ้างรถมาทำเสียงก่อกวนคนรอบข้างอันนี้มันเป็นสิ่งที่อาจจะต้องกลับมาคิดนิดนึงว่ามันเป็นสิ่งที่สมควรแล้วจริงหรือไม่นะคะคือที่ผ่านมาทางค่ายอะค่ะให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของศิลปินเป็นอันดับแรกอยู่แล้วไม่ว่าจะมีการไปที่ต่างประเทศหรือว่าทำงานที่ไหนเราก็จะคอยมีบอดี้การ์ดตลอดแล้วเราก็มีการขอความร่วมมือจากแฟนคลับที่จะไม่ลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวของศิลปินมากเกินไปแต่ว่าณจุดนี้มันถ้าสมมุติว่าคือในโซเชียลอ่ะมันก็จะมีการชักชวนปลุกปั่นการทำอะไรบางอย่างที่เป็นการลุกล้ำหรือว่าบุกรุกหรือข่มขู่แล้วก็มีการสนับสนุนกันซึ่งวันว่าพฤติกรรมแบบนี้มันอาจจะทำให้คนที่ท
ทำพฤติกรรมแบบนี้ออกมา เขาไม่ทราบว่ามันเป็นสิ่งที่ผิด ไม่ผิดธรรมดาด้วยผิดกฎหมายด้วยนะคะ ตรงนี้อาจจะขอให้หลายๆคนแบบเห็นใจด้วยจริงๆนะจุดนี้ค่ะ ประเด็นถัดมาก็คือกลัวพูดไม่ครบมากเลยค่ะวันนี้การคุกคามต่างๆทางโซเชียลมีเดียอันนี้มันกลายเป็นนำไปสู่การยกเลิกงานต่างๆของศิลปินซึ่งอันนี้เป็นมาพักใหญ่แล้วค่ะประมาณ3 เดือนละไม่แน่ใจเหมือนกันว่าบุคคลที่ทำสิ่งนี้อยู่เนี่ยคิดว่าคุณประสบความสำเร็จจากการทำสิ่งนี้แล้วหรือเปล่าแต่ว่าสำหรับวันมันคือการทำร้ายศิลปินการถูกตัดสินไปโดยที่ศิลปินไม่ได้ทำผิดอะไรเลยวันรู้สึกว่ามันคือการพลากโอกาสจากตัวศิลปินเองโดยที่สิ่งที่คุณทำอยู่คุณอาจจะไม่รู้ว่ามันส่งผลยังไงกับศิลปินบ้างอย่างล่าสุดเนี่ยงานที่โดนแคนเซิลที่มาเก๊าอะค่ะก็น้องก็อาจจะเข้าไปตรงนั้นไม่ได้อีกพักใหญ่อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่มันเกิดขึ้นหรือการไปส่งอีเมลไปบอกแบรนด์ต่างๆว่าการจะจ้างน้องนี่คิดดีแล้วหรออันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่กระทบตัวศิลปินหนักมากๆก็มีหลายงานที่ยกเลิกไประหว่างเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลายงานจริงๆแล้วก็มีงานที่กำลังมีปัญหาอยู่เหมือนกันก็อยากจะให้ลองไตร่ตรองดูอีกครั้งหนึ่งว่าสิ่งที่ทำลงไปอันเนี้ยมันดีกับน้องแล้วจริงๆหรือเปล่าแล้วก็สิ่งที่ทำอยู่เรียกว่ารักน้องแล้วจริงๆหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นคำถามที่จะฝากให้คิดดูอีกทีนึงค่ะประเด็นถัดมาคือเรื่องการคุมโซเชียลของน้องค่ะซึ่งอันนี้วันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันถึงไปถึงตรงจุดนั้นได้ที่เข้าใจผิดกันไปว่าน้องถูกกักขังถูกบังคับถูกควบคุมค่ายเอาโทรศัพท์น้องไปเล่นไปตอบเองอันเนี้ยงงจริงคือการควบคุมโซเชียลมันไม่ใช่ในสิ่งที่ทุกคนคิดนะแม้กระทั่งคนที่พูดออกมายังวันว่าเขายังไม่เชื่อในสิ่งที่เขาพูดเลยอะสิ่งที่ค่ายดูแลน้องค่ะในส่วนของภาพลักษณ์หรือว่าโซเชียลจะเป็นการที่น้องส่งรูปมาแล้วก็ส่งแคปชั่นมาเราดูแค่ในส่วนของการที่แบรนด์หรือว่าภาพที่ออกไปเนี่ยจะเป็นภาพลักษณ์ที่มันไม่ขัดกับตัวสินค้าที่น้องรับมาตัวแคปชั่นทั้งหมดอย่างที่บอกก็คือน้องคิดหมดแล้วเราก็ไม่ได้แบบไปแก้อะไรหรือว่าไม่ได้ไปห้ามว่ายูอันนี้แบบขอเปลี่ยนประโยคทั้งหมดได้ไหมอันนี้คือไม่ใช่อ่ะมันก็คือการ approve ทั้งหมดที่น้องพิมพ์มาเท่านั้นเองซึ่งในส่วนของการดูแลภาพลักษณ์ตรงนี้อันนี้เป็นปกติอยู่แล้วค่ะจะมีแค่บางงานที่เป็น
เป็นงานจ้างมาซึ่งลูกค้าก็จะขอเป็นแฮชแท็กมาหรือว่าขอคีย์เวิร์ดมาแบบนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือจะเป็นตัวศิลปินเองพูดหรือพิมพ์ในสิ่งที่เป็นตัวน้องเองอันนี้น่าจะเคลียร์นะคะว่าไม่มีการแย่งโทรศัพท์น้องมาเล่นไม่มีนะคะไม่ได้ว่างขนาดนั้นนะคะในประเด็นที่ทำไมช่วงหลังน้องถึงเงียบไปในโซเชียลอันนี้เดี๋ยวให้โยโกะตอบเองแล้วกันค่ะซึ่งจริงๆวันคิดว่าทุกคนก็น่าจะทราบกันอยู่แล้วแหละว่าทำไมน้องถึงเงียบไปในหน้าโซเชียลค่ะประเด็นถัดมาก็คือประเด็นเรื่องการแยกคู่นะคะคือจริงๆแล้วการที่จะปั้นคู่ GL หรือว่า Sapphic ขึ้นมาสักคู่หนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆยากมากๆจริงๆถ้าสั้นๆเลยก็คือจริงๆแล้วการดันศิลปินด้วยการดันคู่เนี่ยง่ายกว่ามากๆง่ายกว่าการดันเดี่ยวเพราะว่ากว่าจะปั้นขึ้นมาได้นี่ก็อย่างที่บอกว่ายากทางเราไม่ได้มีความคิดที่จะจับศิลปินแยกคู่คือจริงๆแล้วมันคืออะไรที่ถ้าต้องไปเริ่มใหม่จากหนึ่งจริงๆแล้วติดลบด้วยซ้ำกับการแยกคู่ค่ะมันเป็นเรื่องคริติคอลมากๆซึ่งทุกคนรู้ดีวันจะไปทุบหม้อข้าวตัวเองทำไมอันเนี้ยมันไม่ได้เข้าใจยากเลยค่ะเรื่องนี้เพราะฉะนั้นแผนการแยกคู่ไม่เคยเป็นแผนของบริษัทนะคะต่อมาเรื่องสัญญาศิลปินนะคะสัญญาของทั้งคุณฝ้ายและคุณโยโกะไม่ใช่สัญญาทาสนะคะแล้วก็ไม่มีค่าฉีกสัญญา20 ล้าน50 ล้านหรือบาทเดียวก็ไม่มีค่ะถ้าศิลปินต้องการที่จะจบสัญญาเราพูดกันตั้งแต่วันแรกแล้วว่าเข้ามาคุยกันตรงๆเลยถ้าเธอมีที่ที่ดีกว่าคุยกันได้ตรงๆอันนี้คือสิ่งที่คุยกันตั้งแต่แรกในสัญญาของฝ้ายอันนี้น้องเข้ามาคุยกับบริษัทค่ะเพื่อขอจบสัญญาด้วยตนเองทางเราก็รับฟังปัญหาค่ะแล้วก็ดิเรกชันที่น้องอยากจะเป็นอยากจะเติบโตทำธุรกิจของตนเองเราก็คุยจบสัญญากันด้วยดีทั้งสองฝ่ายจริงๆแล้วดิเรกชันของค่ายแล้วก็ของน้องไม่ตรงกันมาสักพักแล้วค่ะซึ่งวันรู้สึกว่าถ้าเรายังฝืนกันไปต่อมันจะเจ็บปวดทั้งสองฝ่ายก็เลยปล่อยให้น้องออกไปเติบโตในเส้นทางของน้องค่ะเรื่องการจับคู่ใหม่ให้โยโกะหรือว่าคู่จิ้นคู่ใหม่ของโยโกะอันนี้คือไม่มีค่ะเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็ค่อนข้างกระทันหันแล้วทางเราก็ตั้งหลักไม่ทันเหมือนกันหลังจากนี้ก็คือโยโกะจะเป็นศิลปินเดี่ยวค่ะ
ราะว่าปั้นคนมาคูไม่ทันค่ะประเด็นเรื่องการฟ้องร้องค่ะการฟ้องร้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายกับบุคคลที่ทำผิดกฎหมายจริงมีการพูดปลุกปั่นว่าค่ายฟ้องแฟนคลับค่ายไม่ได้ฟ้องแฟนคลับนะคะค่ายดำเนินคดีฟ้องร้องกับบุคคลที่ทำผิดกฎหมายคือตอนนี้คือมันมีข่าวปลอมเยอะแยะไปหมดข่าวแต่ละวันก็พลิกไปพลิกมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่นิ่งสักอย่างไม่นิ่งสักวันหนึ่งซึ่งวันอยากให้คนที่กำลังทำอยู่หยุดการกระทำนี้ค่ะเพราะว่าคุณก็รู้อยู่ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากเรียกว่าเตือนสติแล้วกันค่ะให้ทุกคนแสดงความคิดเห็นหรือว่าคอมเมนต์ด้วยสติเพราะว่าประเทศเรามันมีสิ่งที่เรียกว่ากฎหมายอยู่อะไรก็ตามที่มันไม่ได้อยู่ในขอบเขตแล้วมันก้าวล้ำเส้นของกฎหมายไปอันนี้เป็นการกระทำที่ผิดถ้าคุณไม่ผิดเราไม่มีทางทำอะไรคุณได้เลยคือวิพากษ์วิจารณ์ได้ค่ะเต็มที่เลยแต่ว่าขอให้มันไม่ล้ำเส้นแล้วก็ก้าวข้ามคำว่ากฎหมายแค่นั้นค่ะอีกอย่างหนึ่งที่อยากพูดก็คือในส่วนของการส่งเสริมไม่ใช่แค่เพียงการลงมือกระทำด้วยตนเองนะคะคือมันไปกันใหญ่ทั้งแบบว่าส่งเสริมให้ไปทำร้ายร่างกายสิไปคุกคามสิไปสตอกเกอร์สิไปขู่ว่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้สิหรือศาสตร์มืดอะไรคือเห็นแล้วงงเหมือนกันในการไปสนับสนุนสิ่งนี้มันก็คือวันรู้สึกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่คนปกติเขาทำกันนะประเด็นสุดท้ายก็คือจริงๆแล้วเรื่องนี้ไม่คิดเหมือนกันนะคะว่าจะต้องมาพูดอะไรแบบนี้ในชีวิตก็คือเป็นประเด็นด้านความสัมพันธ์ส่วนตัวของวันซึ่งมันมีการแบบสร้างเรื่องสร้างราวอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดตอนนี้วันมีแฟนแบบ 7-8 คนแล้วอะใครมันจะไปมีเวลามากขนาดนั้นก็ไม่รู้เห็นที่บอกว่าวงในเนี่ยทุกครั้งที่เป็นคำว่าวงในมันจะเป็นการโจมตีวันทุกครั้งปลายด้วยตอนแรกวันก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องออกมาพูดอะไรเลยค่ะทุกเรื่องเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ไร้สาระมากอะมันหาความจริงไม่ได้ไม่มีมูลความจริงไม่มีอยู่เลยอะทุกเรื่องแต่วันที่แย่ที่สุดคือมีข่าวว่าเป็นแฟนกับโยโกะไม่พอเป็นแฟนกับนิวบี้อีก
ต้องเลือกก่อนนะว่าจะให้เป็นแฟนใคร คือสงสารบุคคลที่สามค่ะ อันนี้พูดตามตรง3 4 5คือวันว่าต้องตื่นอะเพราะว่ามันเป็นความคิดที่น่าเกลียดมากอะคุณทำร้ายวันไม่ว่านะนี่คุณทำร้ายศิลปินที่คุณบอกว่าคุณรักนี่คุณรักจริงไหมอะวันกับโยโกะนี่แทบจะเป็นแม่ลูกกันอยู่แล้วนะหยุดเถอะค่ะส่วนในส่วนของการตัดต่อรูปข่าวปลอมทั้งหลายตัดต่อว่าคบคนนั้นคนนี้มีสร้อยคู่มีอะไรอันนี้ก็ให้เป็นส่วนของกฎหมายจัดการไปแล้วกันค่ะสุดท้ายแล้วค่ะในฐานะของเจ้าของบริษัทค่ะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบริษัทยังคงดำเนินต่อไปค่ะไม่ว่าเรื่องจะเลวร้ายกว่านี้มากเท่าไหร่บริษัทยังคงดำเนินต่อไปวันอาจจะไม่ได้มาบริหารโดยตรงแล้วจะมีคุณนานิมาดูแลแทนแต่ว่าในส่วนของการสร้างสรรค์ผลงานก็ยังทำเหมือนเดิมทุกอย่างถามว่าคือบอกตรงๆว่ามีท้อไหมมันมีแน่นอนค่ะเพราะว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาพักใหญ่ละมีแน่นอนไม่มีทางไม่ท้อหรอกแต่มันก็คล้ายๆตอนที่วันทำ Blank the Series แล้วก็โดนแบบนี้เหมือนกันซึ่งวันเคยพูดไว้แล้วครั้งหนึ่งว่าวันไม่สนเพราะวันรู้ว่าวันกำลังทำอะไรอยู่ยังไงก็จะสร้างสรรค์ผลงานต่อไปค่ะเพราะว่าสิ่งที่วันมีความสุขคือการทำซีรีส์ให้ทุกคนดูในทุกๆอาทิตย์ที่ทุกคนจดจ่ออยากดูซีรีส์ก็อย่างที่บอกว่าจะทำต่อไปวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนค่ะที่สละเวลามาฟังการแถลงข่าวในวันนี้แล้วก็ขอบคุณล่วงหน้ากับการคิดและแยกแยะว่าอันไหนที่เป็นความจริงอันไหนที่เป็นข่าวลือไม่มีแม้แต่หลักฐานหรือหลักฐานปลอมทั้งหลายก็ขอให้จากนี้ใช้วิจารณญาณซึ่งทุกคนมีอยู่แล้ววันทราบดีค่ะแล้วก็ขอบคุณพี่ๆนักข่าวพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะคะที่สละเวลามาวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะพี่ๆนักข่าวทุกคน หนูโยโกะนะคะ อาจจะต้องขออภัยพี่ๆล่วงหน้าถ้าหนูพูดไม่ค่อยจะรู้เรื่อง ช่วงเวลาที่หนูเงียบหายไปเป็นเวลาประมาณ2 เดือน มันเป็นเพราะว่าหนูยังไม่พร้อมที่จะออกมาพูดค่ะ เรื่องราวมันหนักมากๆสำหรับหนู ตอนแรกโยคิดว่าโยคงไม่ต้องพูดอะไร เดี๋ยวมันคงดีขึ้น แต่มันกลับหนักขึ้นเรื่อยๆค่ะ โยเป็นคนที่
มักจะไม่ค่อยแสดงอารมณ์เนกาทีฟเศร้าออกมาให้คนรอบข้างรับรู้นะคะ คนรอบข้างโยยังไม่รู้เลยค่ะนับภาษาอะไรกับในโซเชียลโยก็คงไม่ได้โพสต์ออกมาเพราะว่าโยไม่อยากให้ใครเป็นห่วงโยรู้แล้วโยก็สัมผัสได้ถึงความเป็นห่วงของทุกคนแต่ว่าบางทีมันก็มีบ้างที่ปัดผ่านแล้วมันเห็นบางคอมเมนต์ที่บอกว่าโยดูสบายดีโยดูไม่เป็นอะไร ดูร่าเริงปกติดี เพียงเพราะว่าโยไม่ได้ออกมาร้องไห้ต่อหน้ากล้องเพราะโยไม่ได้บอกคนรอบข้างว่าโยเป็นอะไรโยเจออะไร ทุกคนคิดว่ามันสบายดีไหมคะ กับการที่โยโดนขู่ฆ่าทุกวันขอโทษค่ะโยโดนขู่ทำร้ายขู่ฆ่าถึงโยไม่เปิดอ่านมันน่าตลกไหมคะที่เพื่อนที่โยแทบไม่ค่อยได้คุยโทรหาโยแล้วบอกว่าโอเคไหมเพราะว่าโย follow IG เขามีคนส่งไปขู่ฆ่าโยกับเพื่อนโยทั้งที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรด้วยวันนี้มันมากเกินกว่าที่โยจะรับไหวโยเลยอยากจะมาบอกและเคลียร์เรื่องทุกอย่างในวันนี้กับทุกๆคนค่ะก่อนอื่นเลยวันนี้โยต้องมีการพาดพิงหรือพูดถึงคนที่โยเคารพแล้วรักเขามากๆแต่วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่โยพูดถึงเขาหรือพาดพิงเขาเพื่อเป็นการแคลิฟายเรื่องต่างๆที่เป็นข่าวที่ไม่จริงค่ะก่อนหน้านี้ที่โยได้เจอพี่ฝ้ายครั้งล่าสุดและครั้งสุดท้ายคืองานที่เราไปถ่ายเบเนฟิตกันงานที่มีวิดีโอคอลออกมาที่ทุกคนเห็นวันนั้นโยแทบไม่ได้คุยอะไรกันเลยค่ะแต่ว่าตัวพี่ฝ้ายเองก็พูดกับโยว่าเราจบกันด้วยดีแยกย้ายกันไปเติบโตไม่อยากให้โยพาดพิงอะไรถึงเขาอีกซึ่งนั่นคือสิ่งที่โยก็คิดแบบนั้นเหมือนกันเพราะว่าบางทีถึงโยจะพูดอะไรไปหรืออธิบายอะไรไปโยไม่อยากให้ใครโดนโจมตีเพราะคำพูดของโยเลยถ้าเขาต้องมาโดนว่าหรือว่าทุกคนเอาคำพูดของโยไปเติมแต่งหรือคิดกันไปเองไปไกลหนูขอร้องว่าอย่าโจมตีเขาหรือใครเลยค่ะโยยอมรับค่ะโยเคยชอบพี่ฝ้ายจริงๆมันเคยเกิดขึ้นจริงทุกคนถึงรู้สึกว่ามันจริงขนาดนั้นเพราะว่าใช่ค่ะมันคือเรื่องจริงโยเคยชอบพี่เขาแต่ว่าพอวันหนึ่งที่มันจบแล้วโยก็ถอยออกมาค่ะณตอนที่โยชอบทุกคนสามารถไปย้อนดูคลิปหรือโมเมนต์ต่างๆได้ไม่ว่าจะตอบคำถามกี่ครั้งโยพยายามจะเลี่ยงว่าเป็นพี่น้องหรือเป็นอะไรโยไม่ตอบเลยเพราะโยไม่ได้อยากเป็นนะตอนนั้นเช่นกันค่ะตอนที่โยรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้หรือว่าตอนที่โยถอยออกมาแล้วทุกคนก็รู้เช่นกันเพราะโยพูดเลยว่าเราเป็นพี่น้องโยพูดหมดทุกอย่างที่ทุกคนโจมตีโยทุกครั้งที่โยออกมาพูดว่าโยไม่ได้เป็นอะไรกันโยเป็นพี่น้องนั่นคือสิ่งที่เป็นเรื่องจริงตอนที่โยไม่ได้คิดว่าเขาเป็นพี่โยคิดกับเขามากกว่านั้นโยก็ไม่ได้พูดว่าโยเป็นพี่น้องเหมือนกันแต่ณตอนนี้
โยได้เปลี่ยนความรู้สึกความรักในแบบอื่นมาเป็นแบบพี่น้องในวงการเขายังเป็นคนที่โยรักมากๆและเคารพมากๆพี่ฝ้ายพูดเอาไว้ว่าพี่ฝ้ายไม่เคยทิ้งใครก่อนใช่ค่ะพี่ฝ้ายไม่เคยทิ้งใครก่อนเลยและโยก็ไม่เคยทิ้งใครก่อนเหมือนกันโยไม่สามารถบังคับให้ใครอยู่ต่อกับโยได้แล้วก็ไม่มีใครบังคับให้โยไปได้เหมือนกันทุกคนเคารพการตัดสินใจของกันและกันค่ะโยเคารพการตัดสินใจของทุกคนโยเข้าใจความรู้สึกของทุกคนว่าคงเจ็บปวดเพราะว่าสนับสนุนคู่เรามามากโยขอบคุณและโยรับรู้ได้จริงๆมันถึงเป็นเรื่องที่ยากมากในวันนี้ที่โยจะออกมาพูดโยเคารพความคิดเห็นของทุกคนแล้วโยก็เคารพความคิดเห็นของตัวเองด้วยไม่มีใครแยกคู่กันได้ค่ะถ้าเขาอยากจะอยู่กันแต่ในวันนี้ณตอนนี้พี่ฝ้ายยุติสัญญากับค่ายทุกคนให้โยทำยังไงคะมีคนบอกว่าให้โยออกไปอยู่กับพี่ฝ้ายโยถามหน่อยให้โยออกไปอยู่ในฐานะอะไรให้โยออกไปอยู่แล้วโยทำอะไรมีคนบอกว่าโยมีความสามารถอยู่แล้วออกไปอยู่ข้างนอกสิให้โยไปไหนคะจริงอยู่ค่ะที่มาถึงทุกวันนี้ได้มีองค์ประกอบหลายอย่างหนึ่งในนั้นคือความสามารถที่โยพยายามจะพัฒนาให้ทุกคนได้เห็นแต่ถ้าความสามารถนั้นหนูไม่ได้โดนผู้ใหญ่ให้โอกาสเราจะมีโอกาสได้รู้จักกันถึงทุกวันนี้ไหมคะก่อนหน้านี้หนูก็ไม่ได้มีโอกาสแบบนี้วันแรกที่เราเจอกันทุกคนยังขอบคุณอยู่เลยที่ทำให้เราได้เจอกันใช่ไหมทุกคนมีเรื่องผิดพลาดกันได้แต่มีสักกี่คนที่เขาจะมีโอกาสในการแก้ตัวเพื่อเป็นคนที่ดีขึ้นณตอนนี้พี่ฝ้ายไปได้ดีในทางของเขาโยภูมิใจในตัวเขามากค่ะตลอดเวลาที่เราร่วมงานกันไม่มีสักครั้งเลยที่โยคิดร้ายต่อพี่เขาและเขาคิดร้ายต่อโยแค่วันนี้เราแยกทางกันเพื่อไปเติบโตในแบบของตนเองโยคิดว่ามันก็น่ายินดีทั้งสองฝ่ายเพราะพวกเราเป็นคนตัดสินใจเองและโยขอจริงๆนะคะคำพูดโยวันนี้ไม่ได้มีเจตนาจะโจมตีใครทั้งนั้นคนที่รักโยจริงๆโยขอร้องอย่าโจมตีใครเด็ดขาดไม่ว่าเขาจะว่าโยหรือยังไงก็ตามเราสามารถ defense ตัวเองได้โดยที่ไม่ทำร้ายคนอื่นหรือเหยียบคนอื่นนะคะตั้งแต่นี้เป็นต้นไปโยจะไม่พูดถึงพี่ฝ้ายอีกเพื่อเป็นการเคารพเขาโยจะพยายามเลี่ยงทุกอย่างและโยขอ clarify ว่าร้านพี่ฝ้ายทำคนเดียวค่ะโยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องความสำเร็จนี้เป็นของเขาคนเดียวโยไม่ได้มีส่วนช่วยอะไรเลยโยรู้ว่าเขาตั้งใจมากเพราะฉะนั้นเขาคือคนที่ทำให้มันประสบความสำเร็จค่ะ
สิ่งที่โยเห็นเขาตอนทำงานคือตอนที่เรานั่งรถไปแฟนมีตกันแล้วโยเห็นเขาคุยงานอย่างตั้งใจเพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องให้เครดิตอะไรโยค่ะโยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้พี่เขาเก่งมากจริงๆค่ะและโยก็หวังว่าหลังจากนี้โยจะไม่ทำอะไรให้มันกระทบพี่เขาหรือพาดพิงพี่เขาอีกเราแยกจากกันโดยสมบูรณ์เติบโตกันคนละทางในทางที่ดีค่ะต่อมาเป็นเรื่องการแยกคู่ค่ะโยไม่ได้รู้หรืออะไรเรื่องที่ทุกคนพิมพ์กันเลยค่ะโยเพิ่งรู้เรื่องนี้พร้อมทุกคนค่ะเพราะว่าโยไม่ได้คุยส่วนตัวอะไรกับพี่ฝ้ายอย่างที่บอกค่ะว่าโยไม่ได้คุยส่วนตัวหรือว่าถอยออกมาสักพักใหญ่แล้วเพราะฉะนั้นโยเคารพการตัดสินใจของเขาแล้วก็ยังสนับสนุนและหวังว่าเขาจะไปในทางที่ดีอย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้ค่ะต่อมาคือเรื่องความปลอดภัยของหนูจริงๆโยจะพูดตั้งแต่วันที่7แล้วค่ะที่ค่ายเรามีอีเวนต์มีคนบางกลุ่มที่พูดว่าสะใจมากดีใจมากที่อีเวนต์ค่ายล่มแต่ทุกคนลืมอ่านขอโทษค่ะทุกคนลืมอ่านต่อหรือเปล่าคะว่าเหตุผลที่มันล่มคือหนูโดนขู่ทำร้ายทุกคนบอกว่าสะใจมากดีใจมากที่มันล่มทุกคนได้อ่านไหมคะที่มันเขียนต่อว่าหนูถูกขู่ฆ่าขู่ทำร้ายไม่ได้ขอในฐานะศิลปินคนหนึ่งนะคะขอในฐานะเพื่อนมนุษย์คนหนึ่งได้ไหมไม่สนุกหรอกค่ะการที่ต้องนอนฝันร้ายทุกคืนหนูกินข้าวแล้วหนูก็อ้วกออกมาหนูนอนแล้วหนูก็ต้องตื่นหนูลงมาจากที่พักหนูเจอคนตามครอบครัวโดนขู่เพื่อนรอบข้างทั้งที่สนิทและไม่สนิทโดนกันหมดมันเป็นเพราะว่าหนูทำอะไรได้บ้างคะใครถือว่าเป็นผู้มีพระคุณของโยไม่เคยทำผิดกฎค่ายเลยสักข้อโยเป็นเด็กดีมาตลอดทุกคนคิดว่าถ้าโยถูกบังคับให้อยู่โยจะยังเป็นเด็กดีแบบนี้อยู่เหรอคะโยสัญญากับทุกคนเลยถ้าวันไหนที่มีอะไรที่โยไม่โอเคหรือโยโดนถูกทำร้ายจนเกินไปโยจะออกมากรี๊ดตรงนี้เลยค่ะโยไม่ใช่คนโง่ขนาดนั้นโยเป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องทำมาหากินต้องไปต่อในเมื่อแผนนี้มันพลาดหนูก็ต้องไปต่อถูกไหมคะจะให้ทำยังไงคะโยมีบริษัทของโยเองโยมีพนักงานที่โยต้องดูแลโยมีครอบครัวคุณพ่อคุณแม่พี่สาวถ้าโยคนนี้เป็นอะไรขึ้นมาคนอื่นจะไปต่อยังไงคะทุกอย่างที่ตกลงกับค่ายคือสิ่งที่ตกลงกันมาก่อนที่จะเซ็นเข้ามาแล้วโยยอมรับได้ทุกอย่างแล้วขอเลยนะคะ
ไม่มีใครสามารถเอาโทรศัพท์โยไปได้ มันคือสิทธิขั้นพื้นฐาน ที่เด็กอนุบาลก็คงจะรู้ ทุกคนคงรู้ว่าพื้นฐานการศึกษาโยหรือครอบครัวโยเป็นยังไง เพราะฉะนั้นแล้วโยสามารถพิจารณาได้ค่ะ ว่าอะไรที่โยควรจะยอมอะไรที่โยควรจะไม่ยอม เหมือนที่พี่วันบอกเมื่อกี้ค่ะ การคุมภาพลักษณ์ทุกคนค่ะโยอยู่มาหลายค่ายแล้วค่ะโยอยู่หลายค่ายมากโยอ่านสัญญามาไม่รู้กี่สัญญา ถ้ามันไม่แฟร์จริงโยเซ็นทำไมคะโยทำงานเหมือนกัน ทุกคนทำงานเพื่ออะไรคะเพื่ออยู่ถูกไหมคะเพื่อใช้ชีวิตถูกไหมคะเรามีแพชชั่นได้แต่ชีวิตเราก็ดำเนินด้วยเงินเหมือนกันจะให้โยออกมาพูดว่าโยจะทำตามความรักความฝันทุกอย่างทำตามใจโยชีวิตมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเอาสิคะโยมีภาระที่โยต้องดูโยส่งตัวเองเรียนโยออกค่าใช้จ่ายทุกอย่างของตัวเองทุกคนมีภาระค่ะณตอนนี้หนูยังโอเคกับการอยู่กับค่ายนี้อยู่ไม่ได้มีใครบังคับหนูถ้าหนูจะออกมันเป็นเรื่องที่ไม่ยากเลยค่ะหนูสามารถทำได้มากกว่าที่ทุกคนคิดแน่ๆเลยค่ะอาจจะดูว่าลุคหนูมันดูอ่อนโยนดูน่ารักหนูขอเรียกมันว่ากาลเทศะค่ะถ้าอยู่ต่อหน้าผู้ใหญ่หนูทำตัวน่ารักอ่อนน้อมแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่หนูต้องสู้เพื่อตัวหนูเองหนูก็ทำเหมือนกันณตอนนี้หนูเลือกอนาคตของหนูแล้วหนูหวังว่าแฟนๆทุกคนจะเคารพการตัดสินใจของหนูการบอยคอตค่ายมันคือการบอยคอตหนูค่ะหนูทำงานหนูได้เงินค่ะทุกคนคิดว่าค่ายโดนแคนเซิลงานแล้วค่ายเสียอยู่คนเดียวเหรอคะหนูได้ค่าจ้างค่ะเพราะฉะนั้นแล้วในฐานะศิลปินเดี่ยวหนูจะพัฒนาปรับในเรื่องที่หนูยังไม่ดีทั้งในด้าน emotional และด้าน ability ค่ะหนูอยากให้ทุกคนโฟกัสที่ผลงานของหนูและเช่นกันค่ะโยขอบคุณโยบี้ที่รักในตัวตนที่เป็นหนูจริงๆขอบคุณที่เชื่อมั่นในศักยภาพและผลงานที่ผ่านมาของโยขอบคุณที่ยังอยู่ค่ะถ้าไม่มีทุกคนอยู่เคียงข้างวันนี้โยก็ไม่รู้ว่าโยจะกล้าออกมาพูดตรงนี้ไหมเพราะแค่เดินออกจากบ้านโยยังกลัวเลยค่ะเรื่องงานมาเก๊าที่ทุกคนดีใจกันที่มันยกเลิกโยเสียใจค่ะเพราะว่าโยคิดว่างานนั้นมันจะเป็นงานสุดท้ายที่โยยังได้เจอทุกๆคนที่โยรักและโยอาจจะไม่มีโอกาสนั้นอีกแล้วมันเป็นโอกาสสุดท้ายที่โยจะได้ไปที่นั่นอย่างที่ทุกคน
ทราบกัน จากนี้โยอยากจะบอกทุกคนว่าโยเป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ที่ก็ต้องสู้เพื่อชีวิตเหมือนกัน คำพูดในวันนี้โยขอย้ำอีกรอบว่า อย่าโจมตีใครทั้งนั้น มันไม่มีใครผิด ทุกคนแค่เติบโต ถ้าโยรู้ว่ามีใครโดนแอทแทกเพราะคำพูดของโยคงแตกสลายค่ะ ขอบคุณนะคะ ตั้งแต่เมื่อไหร่นะ ช่วงประมาณ 2 เดือนที่ผ่านมาค่ะ ถ้าจำไม่ผิด คือด้วยความที่มันเป็นช่วงเวลาที่ลำบากเหมือนกันในใจวันแอบคิดว่าครึ่งปีแล้วนะ แต่จริงๆเพิ่งผ่านไปแค่ประมาณ 2 เดือนค่ะ วันไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะว่ามันเกิดจากอะไรเอ่อน่าจะเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงประมาณที่มีข่าวออกมาว่าค่ายจะจับฝ้ายกับโยโกะแยกคู่กันค่ะ ตรงนั้นน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นค่ะ เพราะว่าในขออธิบายนิดนึงว่าในตลาดของ Sapphic หรือว่าคู่ GL หรือแม้กระทั่ง BL Boy Love ค่ะ Girl Love การที่คู่ต้องแยกกันตรงเนี้ยค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ critical ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่เป็นเรื่องที่ sensitive มาก เพราะฉะนั้นตรงนี้เลยเป็นจุดเริ่มต้นค่ะ คิดว่าน่าจะเป็นจุดนี้ค่ะใช้คำว่าเกลียดชังได้ไหมสำหรับวันมันคือจริงๆแล้วไม่ใช่การเกลียดชังของแฟนคลับค่ะเป็นกลุ่มบุคคลกลุ่มหนึ่งที่อ้างตัวว่าเป็นแฟนคลับแบบนี้ดีกว่าค่ะเพราะว่าแฟนคลับจริงๆแล้วเรารู้ดีค่ะว่าเขาไม่มีทางทำแบบนี้แน่นอนเพราะว่าจริงๆแล้ววันเป็นคนหนึ่งค่ะที่เป็นแฟนคลับของซาฟิกมาก่อนวันเป็นผู้เสพเป็นคนที่ติดตามซีรีส์แล้วก็เป็นคนที่ติดตามทุกๆอย่างมาก่อนด้วยตนเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะเราไม่มีทางที่จะทำร้ายศิลปินคนที่เรารักได้เลยไม่มีทางค่ะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะแต่ว่าวันไม่แน่ใจว่าวันพูดได้หรือเปล่าค่ะเอาเป็นว่าคนที่ได้ประโยชน์จากการที่นายสตาร์ล้ม
ตรงนี้วันจะจำไว้ แล้วก็ในอนาคตมันจะเป็นประสบการณ์ของวันค่ะ ถามว่าคิดว่าอันนี้อาจจะตอบไม่ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจค่ะอ๋อไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ แสดงว่ามันไม่ได้เกิดจากแฟนคลับของทั้งสองคนแต่มันเกิดจากผลประโยชน์ทางธุรกิจของค่ายเรากับคนอื่นที่จะอยากให้บริษัทเราไม่ได้ไปต่อ ไม่น่าใช่นะคะอันนี้คือหมายถึงยังไงนะคะ หมายถึงที่พูดมาตอบว่าคนที่ทำจะได้ประโยชน์จากการที่ค่ายเราลง อย่างนี้ดีกว่าค่ะไม่ใช่สำหรับวันนะคะ ไม่ใช่ศัตรูทางธุรกิจค่ะ แต่ว่าอย่างที่วันแจ้งไปเมื่อกี้ว่าทุกครั้งที่เวลาบอกว่ามีวงในอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นการโจมตีวันโจมตีบริษัทวันคิดว่าเป็นสาเหตุหนึ่งมาจากการที่เราไม่เคยพูดอะไรเลยทำให้คนกลุ่มหนึ่งส่วนหนึ่งไม่ทราบว่าความจริงคืออะไร เลยทำให้มีกลุ่มคนที่เป็นกลุ่มปลุกปั่นและเกิดเหตุการณ์ที่มันบานปลายมาถึงขนาดนี้ได้ค่ะ แล้วในส่วนของน้องเกิดจากเหตุการณ์อะไรหรือว่ามันลุกลามมาจากการที่ ใช่ค่ะ คุณมันก่อนแล้วก็มาถึงเรา มันลุกลามมาจากตรงที่แยกคู่ก่อนค่ะ ที่มีข่าวว่าแยกคู่ค่ะอันนี้ก็คืองงเหมือนกันค่ะว่าข่าวมาจากไหนค่ะ เพราะว่าในส่วนของการแยกคู่อย่างที่บอกว่าเราไม่ได้มีแผนนี้เลยค่ะ แล้วมันก็ลุกลามมาเรื่อยๆซึ่งก็งงเหมือนกันค่ะว่าข่าวมาจากใครส่วนใหญ่อยู่ใน X ค่ะ Twitter มันก็ไม่รู้แต่ว่าคือมันเริ่มมาจากคุณมันก่อนแล้วมันมาถึงน้องและทำไมถึงเขาถึงเกลียดน้องขนาดนั้นนะครับจริงๆแล้วไม่ได้เริ่มมาจากวันนะคะเริ่มมาจากมีข่าวอันนั้นก่อน แล้วหลังจากนั้นมันก็ผสมลงกันเรื่อยๆคือมีการโจมตีทั้งผู้บริหารแล้วก็ศิลปินค่ะใช่ค่ะ ถ้าไม่ผมขออนุญาตถามหลังจากที่ฝ้ายตัดสินใจแล้วฝ้ายได้โดนคุกคามที่อยู่ตรงนี้ครับคิดว่าโดนกันทั่วหน้าค่ะ คุณฝ้ายก็โดน ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะแต่ว่าคิดว่าโดนกันทั่วหน้าเพราะว่าข้อความที่ส่งมาเนี่ยของโยโกะเนี่ยคือจะมีแบบในอินบ็อกซ์หรือก็ในของเพื่อนของเขาแล้วก็คนรอบๆตัวด้วยค่ะใช่ตามที่ค่ะตามที่ได้แจ้งไปแล้วค่ะว่า direction ไม่ตรงกันสักพักใหญ่แล้วค่ะซึ่งก็มีการพูดคุยค่ะมันไม่เชิงว่าเคลียร์กันไม่ได้แต่ว่า direction ไม่ตรงกันจริงๆค่ะวันว่าทางฝ้ายและโยโกะ professional ค่ะเพราะฉะนั้นในส่วนของการชอบกันตรงนี้วันจะบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เพิ่งเกิดนานมากแล้วซึ่งน้องก็ยังทำงานด้วยกันได้อยู่ค่ะทั้งสองคนค่ะอย่างคุกคามเริ่มจากการแล้วในการแรกที่เรารู้สึกว่าเราเริ่มไม่ปลอดภัยแล้วครับทั้งตัวบริษัทเองและตัวน้องเองจริงๆแล้วมีการข่มขู่อยู่ตลอดแต่ว่าณวันที่เหตุการณ์มันได้เกิดการแอคชั่นก็คือ
มีการทำจริงมีการเอารูปบ้านหรือว่ารูปออฟฟิศของค่าย หรือว่าพื้นที่ส่วนตัวไปโพสต์ว่าอยู่ตรงไหนพิกัดอยู่ตรงไหน แม้กระทั่งตัวของวันเองก็มีคนพยายามจะเข้ามาที่บ้านเหมือนกัน ใช่ค่ะเข้ามาทั้งกลางวันและกลางคืนก็ถามว่าทำไมยังยิ้มได้จริงๆก็หวาดผวาอยู่เหมือนกันค่ะ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะกับสิ่งนี้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องความปลอดภัยเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันบ้านเราที่เป็นบ้านมันหรือว่าเราอยู่ไม่ได้แล้ว ไม่ทราบค่ะ คือมีกล้องวงจรปิด ก็อันที่เข้ามาถึงหน้าตรงจุดที่จ้องกล้องวงจรปิดก็เห็นหน้า ก็ปล่อยให้ตรงนี้เป็นหน้าที่ของทนายดำเนินคดีไปนะคะ ไม่ขอพูดถึงตรงนี้แล้วกันค่ะ แต่ส่วนที่ไม่เห็นเพราะว่าเข้ามาไม่ได้ อันนี้ก็ไม่รู้จริงๆค่ะมากกว่าค่ะไม่แน่ใจค่ะไม่แน่ใจอันนี้ไม่ทราบจริงๆค่ะอย่างนี้ตลอดระยะเวลา2 เดือนที่เราต้องเผชิญเหตุการณ์เนี้ยเราเริ่มทราบไหมครับว่าเขาเป็นใครหรือว่ายังไงตอนระยะเวลา2 เดือนต้องจริงๆแล้วต้องยอมรับก่อนว่าคู่สองคนนี้เขาค่อนข้างมีชื่อเสียงเพราะฉะนั้นคนที่ไม่พอใจน่าจะมีจำนวนเยอะอยู่เหมือนกันแล้วด้วยความที่เราก็ไม่เคยได้ออกมาพูดในฝั่งของเราบ้างหรือว่าไม่ได้อธิบาย clarify ตัวเองก็เข้าใจได้ค่ะว่าจะเกิดความโกรธหรือว่าความสติมันหายไปแล้วก็ทำสิ่งนี้ขึ้นแต่ว่าเมื่อใดก็ตามที่สิ่งที่คุณคิดอยู่แล้วคุณแอคชั่นออกมาแล้วตรงนั้นเข้าใจไม่ได้แล้วค่ะแสดงว่าย้อนกลับไปคำถามเมื่อกี้ก็คือว่ารักมากเกลียดมากเพราะว่าเขาไม่อยากให้เราไม่อยากให้อยู่เป็นไฟอยู่อันนี้วันไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะเพราะวันไม่ใช่เขาค่ะแล้ววันไม่อยากเข้าใจเขาด้วยพอจะมีเหตุผลในใจนะครับว่าเหตุผลอะไรของทำแบบนี้หรือเคยมีคอมเมนต์ไหนที่แบบเขียนเข้ามาแล้วว่าเราไม่อยากทำแบบนี้เพราะอะไรไม่แน่ใจจริงๆค่ะและอย่างกรณีมูบีนะครับค่ะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาส่งมาแบบอยากจะชาปนกิจอะไรเราหรือเปล่าแต่ว่าส่งมาหลายรอบด้วยใช่ไหมคะโอเค2 รอบแต่ว่าเราก็เอาชื่อออกแล้วก็บริจาคให้วัดไปเรียบร้อยแล้วค่ะส่งมาที่บริษัทนะคะมีส่งอาหารมาด้วยซึ่งก็อยากกินอยู่เหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่กล้าค่ะมีการส่งมาแล้วก็ถ่ายรูปลงโซเชียลด้วยว่าตัวเองได้ทำสิ่งนี้ลงไปแล้วก็มีบางส่วนที่ไปแบบกดไลค์ชอบใจอะไรเงี้ยซึ่งวันว่าไม่ปกติอ่ะพฤติกรรมนี้เขียนอะไรไหมคะต้องหาหลักฐานเลยเหรอออกนอกบ้านระวังด้วยเดี๋ยวโดนรถชนตายเอาค่ะในสตาร์สตูดิโอภาษาไทยค่ะค่ะใช่ค่ะเราไม่กล้าได้ค่ะเดี๋ยวเอามาแจกทุกคนอันนี้แสดงว่าเราก็รู้สิครับว่าใครเป็นคนส่งมาเพราะทุกคนเป็นรูปโพสต์แล้วไม่ตามได้ป่ะขอค่ะแสดงว่าสิ่งที่คนโพสต์และคนที่สงสัยเราก็ทราบแล้วเราตอนนี้ดำเนินการเป็น anonymous นะคะมันแบบ identity มันไม่สำหรับบาง account ใน X มันแบบไม่ได้ถูก verify เพราะฉะนั้นมัน anonymous เป็นส่วนใหญ่ถึงแม้เราจะมีชื่อของ Twitter account ไม่ได้จำเป็นว่าจะ
สาวไปถึงคนทำได้อะค่ะ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่เขาว่าแบบถูก verify ไหมใช่ค่ะ แล้วบัญชีนั้นนะครับเขาลงแต่เรื่องนี้เรื่องเดียวหรือว่าเขาทั่วไปบัญชีที่เขาถ่ายรูปส่งภาพอาหารแล้วก็ระเบียงการเงิน ส่วนใหญ่จะไปในทิศทางนั้นค่ะ แล้วก็ถามว่าเช็ค IP ได้ไหม ตรงนั้นขอไม่พูดแล้วกันค่ะ ขอให้เป็นในส่วนของกฎหมายค่ะ อย่างที่ตอบเลยค่ะว่าไม่ได้ฟ้องแฟนคลับนะคะ ใช่ค่ะ ซึ่งอย่างที่บอกว่าก็อยากจะดึงสตินิดนึงว่าในส่วนที่ทำอยู่อันเนี้ยเราก็จับกลุ่มกันทำแล้วก็ส่งเสริมกันไปว่าไปทำอย่างนี้สิหรือว่าแบบบางข้อความถึงขั้นบอกว่าไปเล่นศาสตร์มืดใส่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีการแบบสะใจกันอันนี้ อาจจะต้องเช็คตัวเองนิดนึงค่ะว่าสิ่งที่พูดออกมาอันนี้คือกลั่นกรองแล้วจริงหรือไม่ค่ะ มีจำนวนประมาณกี่คนครับ ไม่ได้มีเวลาไปนั่งนับขนาดนั้นนะคะเอาจริง เอารวมๆอะครับที่รู้สึกว่ามัน ๆเท่าที่ทราบมาเป็นหลักร้อยค่ะแฟนคลับน้องเป็นหลักล้านนะคะ เป็นระดับไหนก็เท่าไหร่ ยากแล้ว ถ้าไม่ได้ถามทุกคนคิดว่าไม่ใช่เฉพาะมีเฉพาะคนไทยใช่ไหมครับ ขอข้ามค่ะ มีการยุยงให้น้องออกจากค่ายด้วย ยุไม่น่าขึ้นนะคะ จะมีด้วย ไม่เชิงยุยงค่ะ เป็นการเสนอความคิดเห็นมากกว่า ว่าควรจะออกมาได้แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ก็ยอมรับว่าใน2 เดือนที่ผ่านมาชื่อเสียงค่ายก็คือป่นปีมาก เพราะว่าเราเลือกที่จะเงียบค่ะ แล้วตลอดระยะเวลา2 เดือนเราได้ดำเนินการอะไรไปบ้างครับผมเพื่อเป็นการป้องกันแล้วก็ต่อโต้กลับนะครับ ก็หลายอย่างนะคะ แต่หลักที่สุดคือเราเร่งดำเนินผลงานของเราให้ออกมา แล้วก็ในส่วนของอย่างที่แจ้งเลยมันจะพูดวนๆนิดนึงว่าในส่วนของการดำเนินคดีเราปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคุณทนายทั้งหมด เพราะว่าถ้ามานั่งโฟกัสตรงนี้อยู่ มันจะไม่ได้ทำอะไรนะ เพราะเรารู้ค่ะว่าพูดออกไปก็ไม่ได้มีผลอะไรขึ้นมา ณ จุดนี้มันเกินไปแล้วค่ะล้ำเส้นเกินไป ต้องออกมาปกป้องตัวเองแล้ว แล้วก็ปกป้องค่าย รวมถึงตัวน้องเองด้วยที่สิ่งที่เจอมันเกินไปอะอย่างที่บอกว่าสำหรับวันน่ะวันก็อาจจะแค่ไปอยู่โรงแรม แต่สำหรับน้องมันคนละเรื่องกันละสเกลมันคนละสเกลตัวน้องเองไปไหนก็มีแต่คนรู้จักมันอันตรายมากกว่าแน่นอนอยู่แล้วค่ะ2 เดือนมานี้ก็คือต้องยอมรับเลยว่างานโดนแคนเซิลทั้งหมดรวมถึงบางงานเราก็คุยกับทางลูกค้าตรงเลยว่าขอจบงานเนื่องจากเราค่อนข้างจะกังวลกับความปลอดภัยของน้องคือแม้ว่ามันจะเป็นการขู่ก็ตามอะค่ะแต่เราไม่ทราบจริงๆค่ะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นวันปล่อยให้เขารู้สึกว่าเขาชนะไปเลยเพราะว่าน้องสำคัญชีวิตทุกคนสำคัญทั้งนั้นค่ะไม่ใช่เพียงแต่แค่โยโกะตัวผู้บริหารท่านอื่นหรือพนักงานในบริษัทตอนนี้กลัวหมดแล้วจะเข้าบริษัทก็มีคนมาเดินผ่านหน้าบริษัทถ่ายรูปลง X ว่าแบบเจอแล้วนะว่าอยู่ที่ไหนหรือว่าแบบมีจ้างรถบรรทุกไปเปิด
เพลงรบกวนแล้วก็เปิดเสียงรบกวนว่าแบบเอาฝ้ายโยโกะขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตอนแรกก็น้องๆก็ไม่ได้กลัวขนาดนั้นแต่ตอนเนี้ยค่อนข้างต้องเรียกขวัญเรียกสติกันกลับมาเหมือนกัน ก็ตอบว่ามีทั้งงานที่ลูกค้าที่ยกเลิกไปและเราเลือกที่จะแคนเซิลลูกค้า ใช่ค่ะ หลายงานมากๆ ในตลอดระยะ 2 เดือนกว่าที่ผ่านมา หลายงานจริง ตอนนั้นนี่มีงาน ก็เป็นคนเราไม่มีแบบเราดูแลความปลอดภัยน้องยังไงบ้างส่งคนไปดูแลพาน้องไปถึงบ้านหรือว่าอะไรเพื่อที่สุดเซฟน้องมากที่สุดนะครับ ๆอือหือตอนนี้สิ่งที่ทำได้มากที่สุดคือ ขอโทษค่ะ เสียสมาธินิดนึง สิ่งที่ทำได้มากที่สุดคือตอนนี้เราแคนเซิลงานก่อน แล้วก็ให้น้องอยู่ที่บ้านนะคะ ใช่ค่ะ มูลค่าเสียหายอะไรจากปี2 เดือนถึง3 เดือนที่ผ่านมานี่เท่าไหร่นะครับ 8 หลักค่ะแต่เราไม่ใช่ต้นๆ อันนี้คือตอบไหม โปรเจกต์นั้นได้เคยมีการพูดคุยกันจริงนะคะแต่ในวันที่เราเข้ามารับตำแหน่งก็คือเป็นวันแรกที่ไปคุยเป็นครั้งแรกเนาะแต่เป็นทางการใช่แต่ว่าคิดว่าใช้คำว่าถอนตัวก็ไม่ถูกเพราะว่าไม่เคยมีการเซ็นสัญญากันนะคะใช่คืออยู่ในช่วงพิจารณาอยู่ตอนนั้นค่ะแต่ว่าก็สุดท้ายไม่ได้เซ็นสัญญาค่ะ แล้วมีกรณีไหนที่แบบว่าเราแคนเซิลงานไปแล้วเราต้องโดนปรับอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องมีอยู่แล้วค่ะแบบบางงานที่แบบกระชั้นชิดอะไรอย่างเงี้ยที่เลือกที่จะยกเลิกไปอย่าง actually แบบthe most recent one ก็คือวันที่ 7 มีนาคมอะนะคะที่เกิดการคุกคามทั้งกับทางตัวสถานที่เองแล้วก็กับทางตัวศิลปินไม่ใช่แค่น้องโยโกะแต่ว่าเป็นศิลปินท่านอื่นที่จะไปในงานนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอันนั้นนะก็คือตัดสินใจยกเลิกแต่ว่าเลือกสถานที่อะไม่ได้ด้วยความที่แบบไม่ได้มีค่าใช้จ่ายทางด้านสถานที่แล้วกันที่เป็นค่าปรับแต่ว่าทางด้าน organizer หรืออะไรเงี้ยที่เราได้ดำเนินการไปแล้วค่ะก็ต้องจ่ายค่าเสียหายใช่แต่ว่าอันนั้นก็อย่างที่บอกคือความปลอดภัยของศิลปินสำคัญที่สุดแล้วด้วยความที่สถานที่ตรงนั้นที่เราเลือกมันเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างถึงแม้จะอยู่ในร่มแต่มันค่อนข้างเปิดมีบันไดเลื่อนเราไม่แน่ใจว่ามีคนอยู่ชั้นไหนคิดว่าดูแลได้ไม่ทั่วถึงแม้จะจ้างบริการเพิ่มก็เลยตัดสินใจว่ายอมชำระค่าเสียหายดีกว่าค่ะ ขออนุญาตนะครับมาที่ทนายครับตอนนี้ สวัสดีครับผมอภิวัฒน์ นักชำนาญนะฮะไม่ได้เป็นดารานะเป็นทนายนะตัวทีฮะ ตอนนี้เรื่องทั้งหมดดำเนินการไปถึงไหนแล้วครับ ตัวผมเองเนี่ยก็มีการประชุมกับทางนายสตาร์ถึงเรื่องที่เกิดขึ้นนะฮะบางเรื่องที่ผมรับวันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องใหม่นิดนึงเพิ่งรับมาที่พูดตรงๆเลยนะครับก็อาจจะต้องดูความประสงค์ของทางนายสตาร์นิดนึงว่าสมมติอันไหนที่มันเข้าข่ายที่เราสามารถดำเนินทางกฎหมายได้เนี่ยผมก็จำเป็นอาจจะต้องรวบรวมทีมงานนะครับแล้วก็ดูแลว่าเราสามารถดำเนินการทางกฎหมายอันไหนได้บ้างที่จะปกป้องประโยชน์ของทั้งนายสตาร์ก็ดีหรือของดาราศิลปินคุณโยโกะก็ดีนะครับอาจจะเป็นผิดอาญาเรื่องไหนก็ต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับ อย่างที่เขาโพสต์ในเอ็กซ์อย่างนี้เราสามารถทำได้ครับ พอดีผมยังไม่เห็นนะเดี๋ยวผมพูดตรงนะฮะทีนี้ X เนี่ยปกติเนี่ยโอเคอาจจะมี IP address ถูกไหมคือผมก็เคยทำคดีพวกนี้นะฮะ IP address ทีนี้ปัญหา IP address เนี่ยบางทีเวลาไปแจ้งความตำรวจเนื่องจากเซิร์ฟเวอร์มันอยู่ต่างประเทศเนี่ยบางทีการค้นหาข้อมูลก็อาจจะเป็นปัญหานิดนึงนะครับถึงแม้ว่าเพราะว่ามันอาจจะมีแอคหลุมสืบหาตัวตนไม่ได้เป็น anonymous อย่างเงี้ยปัญหาคือการดำเนินคดีพวกนี้ก็อาจจะติดข้อจำกัดบางประการนะครับอาจจะไปแจ้งความได้ส่วนหนึ่งนะครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่เวลาทำคดีพวกนี้ตำรวจก็จะมีปัญหาในการสืบค้นตัวบุคคลที่ทำจริงๆนะครับเพราะนั้นอาจจะต้องขออนุญาตขอความเห็นใจนิดนึงนะครับกับเรียนก็คือว่าถ้าสมมุติว่าคือตอนนี้นายสตาร์เนี่ยถ้าที่ผมสัมผัสมาเนี่ยเขาก็ตั้งใจที่จะผลิตศิลปินของไทยให้มีคุณภาพแล้วก็ไปเติบโตที่ต่างประเทศจริงๆนะครับก็มีการปกป้องผลประโยชน์ของศิลปินต่างๆนานานะครับงานที่รับในต่างประเทศเนี่ยเราก็พยายามที่จะดูแลไม่ให้มีการผิดนัดต่างๆนานาพวกนี้นะฮะแต่เนื่องจากปัญหาเรื่องความปลอดภัยของบรรดาศิลปินก็ดีพวกนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่จำเป็นต้องคำนึงถึงในเรื่องของสวัสดิภาพความปลอดภัยของน้องเนี่ยอาจจะจำเป็นต้องยกเลิกบางส่วนนะครับแต่เขาก็ยังยืนยันว่าเจตนาจริงเนี่ยต้องการที่จะผลิตศิลปินไทยให้ได้รับความนิยมถึงที่สุดนะครับแม้กระทั่งการดูแลน้องเนี่ยก็คือให้ผมมาช่วยดูแลในเรื่องของข้อกฎหมายให้นะครับเอาให้ดีที่สุดที่ทำได้นะครับแม้กระทั่งมีการจ้างบริการมาเพื่อดูแลน้องนะครับถ้าสมมุติว่านายสตาร์เองเนี่ยเจตนาที่จะไม่ดูแลศิลปินของค่ายเนี่ยคงไม่ทำถึงขนาดนี้นะครับก็จ้างบริษัทผมมาแล้วก็ช่วยกันดูแลเป็นทีมกฎหมายช่วยดูแลในเรื่องนี้ครับในแง่ของการคุกคามครับนอกจากมีคนไทยแล้วถ้ามีคนต่างประเทศในกฎหมายสามารถดำเนินการได้ไหมครับมันอยู่ที่ผมพูดข้อกฎหมายนะครับมันอยู่ที่ว่ามันอยู่ที่ jurisdiction ของไทยหรือเปล่าคือเขตอำนาจของศาลไทยหรือเปล่านะฮะถ้าสมมติทำในต่างประเทศเนี่ยโอกาสยากนิดนึงนะครับถึงแม้ว่าความผิดมันจะเกิดในไทยก็ดีนะแต่ว่าเนื่องจากตำรวจไทยพวกนี้เนี่ยเขาเขตอำนาจเขาก็จะทำได้แค่ในพื้นที่ประเทศไทยเท่านั้นเขาคงจะไปจับเป็นอินเตอร์โพลพวกนั้นคงไม่ได้นะครับอาจจะทำได้หนึ่งก็คืออาจจะไปแจ้งความเพื่อให้ตำรวจลงบันทึกประจำวันได้นะครับอาจจะต้องขอให้ทางตำรวจช่วยนิดนึงเพราะแน่นอนว่าทนายความเนี่ยก็ทำได้ในขอบเขตที่จำกัดเราไม่ได้มีอำนาจรัฐในการช่วยเหลือตรงนี้นะครับก็ต้องประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อช่วยเหลือด้วยนะฮะอาจจะเป็นเรื่องหมิ่นประมาทไหมเป็นเรื่องพรบคอมไหมเป็นเรื่องการข่มขู่คุกคามทำให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญพวกนี้ไหมนะครับก็จะเป็นขอบเขตที่เราต้องดูแลอีกทีหนึ่งทั้งนี้เนี่ยบริษัทเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะไปทำให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลอื่นนะครับเราต้องการที่จะปกป้องศิลปินแล้วก็พัฒนาศิลปินให้ก้าวกระโดดขึ้นไปเพื่อแข่งขันกับต่างประเทศให้ได้มากที่สุดนะครับสุดท้ายแล้วขอปิดท้ายที่น้องที่โชว์ครับน้องรู้สึกไงบ้างแบบที่ฝากหมดก็คือเรื่องที่เขารับไม่ได้กับการแยกคู่ของเราอยากจะฝากถึงเขายังไงบ้างว่าคุกคามชีวิตเราช่วยสนับสนุนต่อไปหรือว่ายังไงอะไรยังไงครับค่ะก็อยากบอกทุกคนว่าโยเข้าใจความรู้สึกของทุกคนนะคะเข้าใจดีเลยว่าทุกคนคงเจ็บปวดมากโยก็เหมือนกันค่ะอย่างที่เคยพูดขอบคุณจริงๆไม่รู้ว่าจะสรรหาคำพูดที่มันสวยหรือที่มันใหญ่หรือที่มันจะสามารถ describe ความรู้สึกโยที่โย appreciate พวกเขาได้ว่าอะไรบ้างแต่โยขอบคุณจริงๆที่เข้าใจและยังรอติดตามผลงานของโยอยู่เพราะโยรู้ดีว่าโยบี้กลุ่มแฟนคลับของโยจะไม่มีวันทำร้ายโยเราอาจจะเป็นบ้านหลังเล็กๆนะคะแต่โยเชื่อมั่นว่าทุกคนเก่งมากแล้วเราก็เชื่อใจกันมากขอบคุณที่ respect โยค่ะอีกอย่างหนึ่งคืออยากจะบอกว่าโยมีเครื่องซักผ้าค่ะคือณตอนนี้โยไม่ได้ติดต่อกับใครแล้วจริงๆนานแล้วรูปที่ทุกคนเห็นว่าไปงานวันนี้ใส่เสื้อตัวนี้ไปอีกวันลงรูปอันนี้โยซักผ้าค่ะโยผลิตเงินเองไม่ได้โยจำเป็นต้องใส่ซ้ำค่ะแล้วก็เรื่องจิวเวลรี่ต่างๆที่ทุกคนคิดว่าใส่คู่กันมันแพงค่ะพี่แฟนคลับซื้อให้แล้วโยก็คิดว่าเขาคงซื้อให้ทั้งสองเหมือนกันแล้วโยก็อยากใส่เพราะมันสวยค่ะคือค่ะแค่อยากบอกว่าต่อจากนี้อย่าโยงอะไรอย่าเกี่ยวข้องกันเลยค่ะให้ทุกคนไปเติบโตในทางที่ดีกว่าอีกเรื่องนะคะทุกคนจะไม่มีวันรู้ว่ารูปที่โยลงโยถ่ายวันไหน
เพราะว่าโยเคยเอารูปปีที่แล้วมาโพสต์วันนี้ แล้วโยก็สามารถเปลี่ยนสีผมในแอปพลิเคชันได้ แต่ตอนนี้แบนแอปพลิเคชันเข้าได้อยู่นะคะ โยแต่งรูปเก่งมากเลย แล้วก็ ขอโทษค่ะ โอ้ยค่ะ เพลงทุกเพลงที่โยลง ถ้ามันเป็นเพลงเศร้า คือโยชอบศิลปินคนนั้น หรือไม่ก็ชีวิตติดเศร้าตามภาษาเด็ก Gen Z ค่ะส่วนแคปชั่นที่เป็นอีโมจิไม่ต้องโยงนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าต้องพูดแคปชั่น คิดไม่ออกค่ะโยจิ้มมั่ว ส่วนเพลง ถ้าโยไม่ได้ชอบศิลปินคนนั้น มันขึ้นอันไหนมาแล้วมันดูสวยตรงกับภาพบางทีแปลไม่ออกด้วย โยก็เลือกค่ะอันนั้นอ่ะ เพราะฉะนั้นหนูไม่ได้ตั้งใจจะโพสต์โจมตีใครหรือเศร้าหรืออะไร ไม่เคยมีอะไรเกี่ยวกับใครเลย หนูเลือกมั่ว หรือไม่ก็หนูชอบค่ะ อย่างที่อยากบอกทุกคนทั้งอินเตอร์แฟนและไทยแฟนว่าหนูรักทุกคนมากๆทุกประเทศทุก country ทุกอย่างเลย I love you guys like present of Yobis make me feel like I have my own world. Just one day I feel like my world came crashing down. It broke my heart. But from now on, I know that I will, I got you guys. Thank you for respecting my decision. Sorry for my grammar. I'm so excited. And yeah, we love each other, appreciate each other. Such a beautiful way. As I always say, I appreciate every inch of your love. 我永远爱你。觉得非常非常爱你。有你们，我很幸福。我很感谢你们的支持，你们的爱。永远爱你。สุดท้ายนี้หนูมีเครื่องซักผ้านะคะ ขอบคุณค่ะ จะขอเสริมอีกนิดนึงค่ะเมื่อกี้นี้ในส่วนของการดำเนินคดีอะค่ะของทางฝั่ง Twitter หรือว่า X ค่ะจะเป็นทนายอีกท่านหนึ่งค่ะ ใช่ค่ะ แล้วคนที่จ้างรถ10 ล้อรถเครื่องเสียงมานั้นมันเป็นคดีอะไร ค่ะ ค่ะเขาก็ไม่กล้ารับจ้างแล้วค่ะใช่ที่ทราบมาก็ยังมีคนไปจ้างเขาอีก แต่ว่าก็น่าจะเข็ดแล้วค่ะ แล้วก็รู้ต้นทางผู้จ้างด้วย ขอไม่พูดแล้วกันค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่